ของเขานานนั่นแหละ แล้วเซเว่นอ่ะ มันจะไปไหนเส้นร้อนมีตังค์ร้อนพาแล้วเซเว่นอยู่ตรงไหนไกลไหมอุ้ยเดินอ้อมไปตั้งนู้น เมื่อโซดาเห็นสาว